สวัสดีค่ะ ขอฝากนิดนึงนะคะ ตอนนี้อย่าเพิ่งกดไลค์กันนะคะ อดใจรอแป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวค่อยไปกดกันตอนประมาณนาทีที่3นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการแถลงข่าวของทำเนียบขาวค่ะ เป็นข้อมูลจากเลขานุการสื่อมวลชนแคโรไลน์ลีเวตเมื่อวันที่3มิถุนายนที่ผ่านมานี้เองนะคะ ก็มีหลายประเด็นที่น่าสนใจค่ะที่สะท้อนมุมมองนโยบายของรัฐบาลปัจจุบันเราจะมาเจาะลึกกันค่ะทั้งเรื่องเหตุการณ์ที่โบลเดอร์โคโลราโดนะคะการบังคับใช้กฎหมายคนเข้าเมืองแล้วก็มีเรื่องเศรษฐกิจด้วยค่ะแล้วก็ภาพรวมนโยบายต่างประเทศนิดหน่อยค่ะเป้าหมายก็คือกลั่นกรองสาระสำคัญให้เข้าใจง่ายๆค่ะเริ่มกันเลยนะคะเริ่มที่เรื่องแรกเลยนะคะเป็นเหตุการณ์น่าสลดใจที่โบลเดอร์โคโลราโดค่ะเกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์คือมีผู้ก่อเหตุใช้เครื่องพ่นไฟแล้วก็ระเบิดเพลิง ทำร้ายกลุ่มชาวอเมริกันเชื้อสายยิวที่กำลังชุมนุมกันอยู่ น่ากลัวมากเลยค่ะ ทำให้มีคนเจ็บถึง12คน แล้วในนั้นก็มีผู้รอดชีวิตจากเหตุฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ด้วยนะคะ ทางรัฐบาลก็ประณามแรงเลยค่ะว่าเป็นความชั่วร้ายอย่างแท้จริง เข้าข่ายก่อการร้ายเลย ตอนนี้กระทรวงยุติธรรมก็ตั้งข้อหาอาชญากรรมจากความเกลียดชังแล้วค่ะครับประเด็นที่ทางทำเนียบข่าวเน้นเป็นพิเศษเลยก็คือผู้ต้องสงสัยคนนี้เป็นชาวอียิปต์ครับที่อยู่ในสหรัฐแบบผิดกฎหมายคือเข้ามาในช่วงรัฐบาลชุดก่อนนู้นด้วยวีซ่า B2 ซึ่งมันหมดอายุไปแล้วนะครับอยู่เกินวีซ่าแล้วก็ไปยื่นขอลี้ภัยแล้วก็ได้รับอนุญาตให้ทำงานด้วยแทนที่จะถูกส่งตัวกลับไป อ๋อค่ะ แล้วทางรัฐบาลเขาชี้แจงไหมคะว่านโยบายเดิมมันมีปัญหาตรงไหนหรือว่าทำไมถึงปล่อยให้เกิดขึ้นได้ค่ะในแถลงการไม่ได้ลงรายละเอียดเชิงเทคนิคขนาดนั้นนะครับแต่เน้นไปที่ผลลัพธ์มากกว่าก็คือว่าคนที่ถูกมองว่าเป็นภัยคุกคามเนี่ยสามารถเข้ามาแล้วก็อยู่ในประเทศได้รัฐบาลปัจจุบันก็เลยเชื่อมโยงเรื่องนี้ว่าเป็นผลมาจากนโยบายคนเข้าเมืองของรัฐบาลก่อนหน้าแล้วก็ย้ำว่าความมั่นคงเรื่องคนเข้าเมืองนี่แหละคือความมั่นคงของชาติ เข้าใจแล้วค่ะ ซึ่งก็น่าจะเชื่อมโยงกับเรื่องที่รัฐบาลปัจจุบันเน้นบังคับใช้กฎหมายคนเข้าเมืองเข้มข้นขึ้นใช่ไหมคะ เห็นว่าในการแถลงก็พูดถึงปฏิบัติการ Operation Patriot ด้วยที่แมสซาชูเซตส์จับกลุ่มคนได้เยอะมากเกือบ1,500คนเลยใช่ครับปฏิบัติการนี้เขาเน้นเลยว่ามุ่งเป้าไปที่แก๊งอาชญากรรมแล้วก็พวกผู้กระทำผิดที่เป็นอันตรายนะครับมีการยกตัวอย่างเคสที่น่ากังวลหลายรายเลยอย่างเช่นมีชาวซาวาดอร์ที่มีหมายแดงตำรวจสากลข้อหาฆาตกรรมหรือชาวกัวเตมาลาที่มีชื่อเป็นผู้กระทำผิดทางเพศแล้วก็มีชาวโคลัมเบียข้อหาลักพาตัวข่มขืนอะไรแบบนี้ครับ ข้อมูลบอกว่าเกินครึ่งของผู้ที่ถูกจับในปฏิบัติการนี้มีประวัติอาชญากรรมร้ายแรงทั้งนั้นเลยครับ โหฟังดูน่ากลัวนะคะ การดำเนินการแบบนี้ก็ชัดเจนเลยนะคะว่าเป็นแนวทางของรัฐบาลนี้ถูกต้องครับสะท้อนแนวทางที่เข้มงวดมากในการบังคับใช้กฎหมายคนเข้าเมือง โดยเฉพาะกับกลุ่มอาชญากรข้ามชาติ แล้วในแถลงการก็ยังมีการวิจารณ์เขตอำนาจศาลบางแห่งที่บริหารโดยพรรคเดโมแครตด้วยนะครับว่าปล่อยตัวอาชญากรเหล่านี้ออกมา ซึ่งรัฐบาลมองว่ามันสร้างความเสี่ยงให้พลเมือง ค่ะนอกจากเรื่องความมั่นคงเรื่องคนเข้าเมืองแล้วดูเหมือนเศรษฐกิจก็เป็นอีกเรื่องที่เขาให้ความสำคัญนะคะเห็นว่ามีตัวเลขดีๆออกมาหลายตัวลดลงมากที่สุดเป็นประวัติการณ์เลย แต่ที่น่าสนใจมากๆที่เขาหยิบมาพูดถึงคือราคาไข่ครับลดลงกว่า 61%นับตั้งแต่ประธานาธิบดีทรัมป์เข้ารับตำแหน่งเมื่อเดือนมกราคม โอ้โห61%เลยเหรอคะราคาไข่นี้เป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆเลยนะคะแล้วรัฐบาลเขาอธิบายว่ายังไงคะทำไมถึงลดลงได้ขนาดนี้ครับรัฐบาลก็ชี้ว่าผลลัพธ์ทางเศรษฐกิจพวกเนี้ยส่วนหนึ่งก็มาจากนโยบายภาษีศุลกากรที่เข้มงวดนะครับแล้วก็การพยายามแก้ปัญหาที่ตกค้างมาจากรัฐบาลชุดก่อน โดยเฉพาะเรื่องราคาไข่ที่มันเคยพุ่งสูงไปก่อนหน้านี้ การหยิบเรื่องนี้มาพูดก็เหมือนเป็นการโชว์ว่าเขาสามารถจัดการปัญหาเศรษฐกิจที่กระทบปากท้องประชาชนได้เร็ว ค่ะค่ะเข้าใจเลยค่ะทีนี้ขยับไปดูเรื่องต่างประเทศบ้างนะคะมีความเคลื่อนไหวอะไรที่น่าสนใจบ้างไหมคะครับก็มีการพูดถึงบทบาทของประธานาธิบดีทรัมป์นะครับที่ผลักดันให้รัสเซียกับยูเครนกลับมาคุยกันโดยตรง ซึ่งการเจรจาก็เกิดขึ้นแล้วเมื่อวานนี้ มีการแลกเปลี่ยนบันทึกสันติภาพกัน แล้วก็ตกลงเรื่องแลกเปลี่ยนนักโทษด้วย ก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญนะครับแม้ว่าหนทางจริงๆมันอาจจะยังอีกไกล แล้วเรื่องอิหร่านนะคะมีอะไรเพิ่มเติมไหมประธานาธิบดีย้ำจุดยืนเดิมเลยครับคือจะไม่ยอมให้อิหร่านเสริมสมรรถนะยูเรเนียมได้ ตอนนี้ก็กำลังมีการเจรจากันอยู่ แล้วก็มีเรื่องการเจรจาการค้ากับจีนที่กำลังจะมีขึ้นด้วย อันนี้ก็ต้องจับตาดูกันต่อไปครับ ค่ะกลับมาที่เรื่องในประเทศอีกนิดนะคะมีอีกประเด็นที่
เอ่อน่าสนใจเหมือนกัน คือเรื่องการสอบสวนการใช้เครื่องออโต้เพนในช่วงปลายสมัยรัฐบาลไบเดนนะคะ ใช่ครับ เรื่องนี้กระทรวงยุติธรรมกำลังสอบสวนอยู่ คือออโต้เพนเนี่ยมันเป็นอุปกรณ์ที่ใช้เซ็นชื่อเอกสารอัตโนมัตินะครับคำถามสำคัญเลยก็คือว่าอดีตประธานาธิบดีไบเดนเนี่ยเขาทราบเรื่องการใช้อุปกรณ์นี้เซ็นเอกสารสำคัญอย่างการอภัยโทษไหม หรือว่ามีใครเป็นคนสั่งการแทน ซึ่งถ้าเป็นอย่างหลังเนี่ยมันอาจจะผิดกฎหมายได้ครับ อ๋อค่ะ เรื่องนี้เหมือนจะถูกเชื่อมโยงไปกับประเด็นเรื่องความสามารถในการปฏิบัติหน้าที่ของอดีตประธานาธิบดีด้วยหรือเปล่าคะ ใช่เลยครับ การสอบสวนนี้ถูกนำเสนอในบริบทนั้นเลย แล้วรัฐบาลปัจจุบันก็ให้ความสำคัญนะครับ บอกว่าเป็นการทำตามที่ประชาชนอยากรู้ข้อเท็จจริง นอกจากนี้ก็ยังมีการตอบโต้ข่าวจากสื่ออย่าง Washington Post ด้วยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องที่ว่าทำไมการจับกลุ่มเฟนทานิลมันลดลง รัฐบาลก็ยืนยันว่าเป็นเพราะนโยบายชายแดนที่เข้มแข็งของตัวเอง ไม่ใช่เหตุผลอื่น ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นประเด็นหลักๆที่เราหยิบยกมาจากการแถลงข่าวนะคะ ก็ทำให้เห็นภาพรวมแนวทางแล้วก็สิ่งที่รัฐบาลชุดนี้ให้ความสำคัญ ครับก็น่าคิดต่อนะครับว่าการที่รัฐบาลเน้นย้ำเรื่องอาชญากรรมรุนแรงที่เชื่อมโยงกับผู้อพยพผิดกฎหมายบ่อยๆแบบนี้ มันจะส่งผลต่อมุมมองของคนทั่วไป ต่อเรื่องการเข้าเมืองโดยรวมในระยะยาวยังไงต่อไปนะครับ ค่ะ ก็น่าสนใจทีเดียวนะคะท่านผู้ฟัง มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะกับเนื้อหาที่เราคุยกันวันนี้ หรือถ้าใครฟังเพลินๆแล้ว นึกขึ้นได้ว่าเลยนาทีที่ 3มาแล้ว ยังไม่ได้กดไลค์ กดตอนนี้ก็ได้นะคะ แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เสมอเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณครับ สวัสดีครับ